กล่าวขานกันมานานนมว่ายาดองเหล้านั้นมีสรรพคุณสารพัดประโยชน์ ทั้งรักษาโรคต่างๆแก้ปวดเมื่อยบำรุงเลือดบำรุงกำลังบางสูตรก็ช่วยให้ฟิตปังเตะปี๊บดังเปี้ยงป้างแต่กระนั้นคำล่ำลือก็ยังเป็นที่เคลือบแคลงกันอยู่บ้างก็ว่าเป็นข้ออ้างของคอสุรามากกว่าหรือน่าจะเป็นผลทางใจมิได้มีสรรพคุณจริงกินสุ่ม4สุ่ม5ดีไม่ดีอาจจะมีอันตรายเสียด้วยซ้ำดังนั้นเรื่องนี้จึงยังคงเป็นที่ถกเถียงกันเรื่อยมาปัจจุบันร้านยาดองก็กาดเกลื่อนขณะที่สรรพคุณของยาดองยังเป็นปริศนาน่าคิดและปริศนานี้ก็ได้นำไปสู่สารคดีดองเหล้าหรือดองยาตำรับยาดองของผู้ปรุงยาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับความช่ำชองและประสบการณ์ส่วนชื่อของแต่ละสูตรก็มักจะตั้งโดยบ่งบอกสรรพคุณเป็นในๆเช่นพระกระโดดกำแพงสาวน้อยตกเตียงโดไม่รู้ล้มกำลังเสือโคร่งแสงนางวานม้ากระทืบลงพญาช้างสารมังกรสะบัดหางมีสูตรอะไรบ้างคะโดกำแพงม้ากระทืบลงกำลังเสือโคร่งโดนี่คือหมายถึงว่ามันเป็นเกี่ยวกับพวกใบไม้ค่ะมันเป็นสรรพคุณแก้ปวดหลังปวดเอวใช่แล้วสูตรอื่นๆนะคะก็มีกำแพงสำหรับผู้หญิงก็ขับเลือดขับลมเกี่ยวกับพวกประจำเดือนมาน้อยอย่างเงี้ยปวดท้องอย่างเงี้ยปวดไม่รู้ว่าถ้าเรากินดองนะคะแล้วเราจะควบคุมอาหารได้ไหมจริงๆแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นว่าไม่จริงหรอกแต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกปวดหลังปวดเอวเกี่ยวกับพวกของที่แก้ปวดเมื่อยโอเคป้าเชื่อแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกไอ้สร้างสมรรถภาพนี่คิดยังไงคะถึงได้มาขายคิดยังไงเหรอมันคล้ายๆว่าไงป้าก็อยากจะให้ลูกค้าเขาได้มันเหมือนพวกยาก่อนที่เขาไปดองเองเนี่ยเราเอายาที่มาช่วยเหมือนคล้ายๆว่าไงแบบเราคล้ายว่าเราก็อยากจะขายให้ลูกค้าเขากินโดยว่าตัวนี้มันเป็นพวกเหล้าแดงมันก็เป็นคนละอย่างใช่ไหมนี่เป็นยาแล้วส่วนตัวป้าเองนี่เคยกินนะคะป้ากินถ้าเกิดว่าป้าปวดเมื่อยปวดแข้งปวดขาหรือเป็นประจำเดือนป้าจะกินเป็นยานี่หมายถึงว่าต้องกินแบบไหนบ้างคะกินแบบไหนหมายถึงว่าเรากินเฉพาะเวลาเราเป็นแบบเพราะเราปวดเมื่อยปวดหลังตัวที่เราจะกินคือมันช่วยได้เยอะก็คือกินเหมือนยาเลยใช่เป็นเหมือนยาเลยเป็นเหมือนยาแล้วต้องกินเป็นประจำไม่จะกินเวลาเฉพาะเราปวดเมื่อยเราเป็นโอเคแต่ถ้าจะกินจนแบบมามันไม่ใช่คนกินแบบเพื่อสุขภาพของป้าไม่กินเพื่อสุขภาพแต่ต้องกินเพื่อสุขภาพกินใช่ไหมว่าไงกินไม่ได้กินเป็นยาไงมันเป็นตัวยาแต่ถ้าป้ามันเป็นเหล้าที่เขามีดีกรีวัดเขาพ่อเขามีดีกรีวัดเลยของป้าจะผสมน้ำผึ้งนะผสมน้ำผึ้งนี่เพราะอะไรมันจะทำให้กลมกล่อมก็คือตามสูตรของป้าเองยาจริงช่วยให้เสริมสร้างเกี่ยวกับพวกข้างในพวกกระดูกถ้าเลือดที่เป็นแบบพวกปวดหลังปวดเอวเนี่ยมันโอเคมันช่วยได้เยอะมันส่วนมากลูกค้าก็จะกินทำงานอย่างเงี้ยทำงานปวดเมื่อยอย่างเงี้ยแต่เหล้าของป้าจริงแล้วมันเป็นพวกยาแต่ถ้ามันจะเป็นเหมือนสุราเป็นพลาสติกมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่41ตัวกินข้าวเสร็จเนี่ยอยากจะกินนมเครื่องดื่มบำรุงร่างกายคือเหมือนกับร่างกายครับร่างกายนี้เหมือนกับร่างกายจะบอกว่าร่างกายนี้ต้องการอะไรเหมือนกับเราอย่างเงี้ยทำงานไปเนี่ยหิวน้ำเราอยากกินน้ำเย็นๆชุ่มคอชื่นใจพอตอนค่ำกินเหล้าเสร็จกินข้าวเสร็จเนี่ยเหมือนร่างกายจะบอกว่าอยากจะกินเหล้าไม่ได้ทำร้ายคนนะแต่เรากินเนี่ยเรากินเพื่อเราต้องรู้จักว่าเราจะกินขนาดไหนไม่ใช่ให้เรากินเพื่อเรากินเหล้าไม่ให้เหล้ากินเราเรื่องงานมาพี่เรียนมากินมารับแบนหรือ2 แบนอะไรเงี้ยกินเพื่อคลายกล้ามเนื้อหรือว่ากินข้าวอะไรนั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพไม่ใช่เราไม่ได้ใช้เหล้าเพื่อสมรรถภาพยิ่งจะเสื่อมครับยิ่งจะเสื่อมสมรรถภาพเราน้อยกับแฟนอ่ะกลับบ้านไปเมา
เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการดื่มสุราเนี่ยมันไปช่วยกระตุ้นนะครับทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศนะเขาเรียกว่าเป็นช่วงระยะแรกนะแค่ระยะแรกเท่านั้นนะครับแต่พอเราใช้เป็นนานๆเข้าเนี่ยมันมีผลในวงกว้างเพราะว่าตัวของสุราเนี่ยนะมันทำให้เกิดการสูบฉีดของเลือดได้ดีแต่แอลกอฮอล์เองหรือสุราเองเนี่ยมันก็ไปทำร้ายตัวของบริเวณหลอดเลือดนะที่อยู่บริเวณอวัยวะเพศนะมันบางครั้งเนี่ยมันทำให้เกิดเขาเรียกว่าไขมันอุดตันพอไขมันอุดตันมากๆเข้าเนี่ยเลือดมันก็ไปเลี้ยงไม่ได้นะครับมันก็ไม่เกิดการแข็งตัวนะหรือว่าเกิดเขาเรียกว่าพูดง่ายๆคือมันก็จะไม่บางครั้งมันคือเหมือนกับว่าอ่อนตัวได้เร็วนะเพราะว่าเลือดเนี่ยมันได้ไปเลี้ยงที่อวัยวะเพศเพราะว่าพูดง่ายๆคืออวัยวะเพศแข็งได้ก็เพราะเกิดการที่มันเกิดจากการที่เลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศนะครับแต่พอเวลาที่สุราพอเวลาใช้สุราไปปั๊บมันก็ไปทำให้เกิดการสูบฉีดมันก็เกิดการหล่อเลี้ยงที่อวัยวะเพศได้พอเราใช้ไปนานๆเข้าปั๊บเนี่ยมันก็เกิดการเขาเรียกว่าไขมันไปอุดตันนะครับหรือว่าเลือดไม่สูบฉีดเพียงพอมันก็ทำให้อ่อนแรงหรือในภาษาบ้านเราเขาเรียกว่านกเขาไม่ขันหรือว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนั่นเองคือต้องบอกนะครับว่าสุราเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของโรคสมรรถภาพทางเพศเสื่อมเนาะแต่มันยังผลต่อทำให้เกิดเขาเรียกว่า60โรคนะในทางการแพทย์บอกว่า60โรคด้วยกันนะครับคือทุกอย่างที่มันเข้าไปในสุรามันเป็นสารละลายเกินเฉพาะที่นะครับมันก็จะไปตั้งแต่ในเรื่องของโรคที่มันเกิดขึ้นทางด้านร่างกายนะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคตับนะครับแล้วก็ในส่วนของโรคกระเพาะมะเร็งลำไส้นะครับแล้วก็ในส่วนของสมองของเรานั่นเองคือสมองของเรามันมี2ส่วนเนาะเวลาที่สุรามันเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปสมองส่วนของความคิดเวลาคนกินเหล้าก็จะมึนงงคิดอะไรไม่ออกจำอะไรไม่ได้ใช่ไหมแล้วมันก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันไปทำให้สมองส่วนของความอยากเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะเช่นก็คือว่าอยากกินอาหารอยากไปเที่ยวอยากสนุกใช่ไหมบางคนบอกว่าเวลาเมาป๊อปเนี่ยนะจากคนที่เป็นคนที่แบบเขียมอายก็กล้าแสดงออกจากคนที่เป็นคนที่ประเภทที่เหมือนกับว่าขี้เหนียวตนีหรือว่าไม่ค่อยใช้ตังค์ก็ใจปั้มเป็นเสียเนาะพอตื่นเช้าขึ้นมาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราทำอะไรไปเงินหายไปไหนหมดอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าสมองส่วนของความคิดถูกกดสมองส่วนของความอยากทำงานได้ดีขึ้นเหตุและผลก็ไม่เกิดขึ้นก็คือถูกผิดก็ไม่สนนะเพราะนั้นก็คือว่าก็ทำอะไรตามใจที่ตัวเองเคยต้องการเอาไว้นะครับอันนี้คือในเรื่องของสมองนะกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในส่วนของเรื่องของร่างกายแล้วก็สมองเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลกระทบรอบข้างอย่างเช่นความสัมพันธ์นะถ้าเราเคยได้ยินก็คือว่าลูกกินเหล้าใช่ไหมครับไม่มีเงินกินเหล้าขอตังค์แม่ไม่ให้ใช่ไหมก็ฆ่าแม่ใช่ไหมครับหรือว่าเกิดการทะเลาะวิวาทนะระหว่างเพื่อนด้วยกันหรือว่าคนที่ไม่รู้จักเลยหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวด้วยกันลูกก็มีปัญหาเพราะว่าสิ่งที่ตามมาคือว่าในงานวิจัยก็บอกว่าถ้าหากว่าลูกอยู่ในครอบครัวที่พ่อแม่ดื่มเหล้าลูกก็มีโอกาสที่จะติดเหล้าได้สูงหรือว่าผู้นี้คือเป็นพันธุกรรมนะครับแล้วผลกระทบตรงนี้เป็นผลกระทบระยะยาวหรือว่าใช่ครับระยะยาวนะครับมันไม่ใช่เกิดขึ้นคือใช้แล้วมันก็คือมันไม่ได้ใช้แล้วเหมือนกับว่าใช้แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีเลยแต่มันต้องใช้เวลาในการสั่งสมนะครับนานพอสมควรแต่ว่าถามว่าเมื่อไหร่นั้นบอกไม่ได้มันขึ้นอยู่กับปริมาณการดื่มการใช้ที่เราใช้สุราเข้าไปนะครับสถิติปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่ติดสุราเนี่ยอายุน้อยลงนะครับก็ตั้งแต่20ถึง30เพราะนั้นที่เราถามว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นระยะคือด้วยความเสื่อมของอวัยวะเพศเนี่ยมันจะเสื่อมเร็วไหมก็ขึ้นอยู่กับการดื่มที่เราดื่มอายุน้อยหรือเปล่าถ้าเราดื่มอายุน้อยเท่าไหร่การเสื่อมก็ยิ่งมีสูงขึ้นเพราะฉะนั้นในสมัยก่อนเนี่ยตัวของคนที่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็จะเป็นเหมือนกับผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือว่าก็เป็นผู้สูงอายุไปแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยโรคนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเร็วขึ้นก็เพราะว่าปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือการดื่มสุรานะครับยิ่งเราดื่มอายุน้อยลงโรคก็จะเกิดขึ้นได้เร็วนะครับเพราะว่าร่างกายมันก็รับสุราไปมากนะครับผมชีวิตที่เรา
กับการดื่มเหล้าเนี่ยต้องมองดูให้ดีว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่เขาเรียกว่ามันเป็นคือสุรามันคือสารเสพติดมันทำให้เราใช้ชีวิตแบบฉาบฉวยมันเป็นความสุขที่ฉาบฉวยหมายความว่าพอเวลาที่เราดื่มเหล้าเรากล้าพูดกล้าแสดงออกก็จริงเวลาที่เราดื่มเหล้าเรามีเพื่อนเราคุยกับเพื่อนสนุกก็จริงแต่เป็นเพียงแค่ชั่วคราวของการที่จะให้เกิดความสุขแต่พอเราหยุดดื่มปั๊บเงินก็ไม่มีนะเพื่อนที่เราคบกันอยู่มันก็ไม่ได้จริงจังอะไรเพราะมันเป็นวงเหล้านะพอเราสั่งเมาเราก็รู้สึกผิดรู้สึกแย่ว่าเราทำอะไรลงไปแต่ถ้าเราเลิกดื่มปั๊บใช่ไหมครับแน่นอนช่วงแรกๆของคนที่ใช้เหล้าเนี่ยแรกๆอาจจะไม่เคยชินกับการที่ไม่มีเพื่อนในวงเหล้านะกับการที่เราต้องมาดูแลตัวเองกับการที่เราต้องออกกำลังกายเพราะว่าเรื่องการเลิกเหล้าเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่แลกมาด้วยสุขภาพแลกมาด้วยครอบครัวแลกมาด้วยชีวิตที่ดีเพราะนั้นการที่เราเกิดสิ่งเหล่านี้ได้จะเกิดครอบครัวที่ดีได้จะเกิดชีวิตที่ดีได้จะเกิดสุขภาพที่ดีได้เนี่ยเมื่อเลิกแล้วปั๊บเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนวิถีความเคยชินที่เราเคยไปเคยทำเคยเป็นเช่นไปวงเหล้าอาจจะต้องไปหาเพื่อนกลุ่มใหม่ไอ้เพื่อนกลุ่มใหม่เนี่ยมันก็ต้องเป็นเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนที่ดื่มเหล้าใช่ไหมเพื่อนที่ดื่มเหล้าก็ทำอะไรกันล่ะเขาเล่นกีฬาเขาออกกำลังกายเขาคุยกันเรื่องอะไรใช่ไหมครับแล้วอย่างที่เราเคยได้ยินก็คือว่าสสเขาจัดงานเรื่องของอะไรนะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีที่ปลอดสุราปลอดเหล้าใช่ไหมครับเราสามารถสนุกได้โดยไร้แอลกอฮอล์เลยเวลาที่เราไปเต้นเวลาที่เราไปสนุกเนี่ยในคอนเสิร์ตเราก็สนุกแบบมีชีวาไม่ได้สนุกแบบมึนๆเมาๆใช่ไหมครับเราก็เริ่มมีเพื่อนกลุ่มใหม่มีครอบครัวที่ดีใช่ไหมครับเพราะว่าพ่อแม่ก็ต้องมาเหนื่อยกับเราแล้วก็ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อเหล้าให้กับเราก็มีเงินเก็บได้ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราจะพบได้จากการที่เราหยุดดื่มสุราแล้วปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ใช่แค่หยุดดื่มสุราอย่างเดียวเราจะเกิดเราก็นั่งรอว่ามันจะมีสิ่งดีๆกลับมาไม่เห็นมีสิ่งดีกลับมาเลยก็เพราะว่าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความเคยชินที่เราเคยเป็นนะครับถ้าเราทำได้เนี่ยนะครับมันก็จะมีสิ่งดีเพราะนั้นก็คือเขาบอกว่าเลิกเหล้าได้เนี่ยนะขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเป็นหลักบังคับหรือทำแทนกันไม่ได้ก็เหมือนกันก็คือสุขภาพถ้าอยากได้ก็คือต้องออกกำลังกายเลิกเหล้าก็คือต้องหยุดเหล้าออกกำลังกายทำอะไรต่างๆที่มันจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรานะครับ